เดี๋ยวเราเริ่มต้นจะให้คุณครูแนะนำตัวเองก่อนเล็กน้อยนะคะว่าคุณครูดี้เนี่ยเป็นครูที่ไหนทำอะไรอยู่แล้วตอนนี้นี่สถานการณ์ของทางอินโดนีเซียโดยรวมๆเป็นยังไงคะ Oke Pak, untuk awalnya nanti Bapak kasih tahu siapa nama Bapak, terus Bapak ngajar di mana, terus keadaan sekarang bagaimana Pak? Udah sekarang? Ya, Mulai? Yes. Oh, Ya, mulai ya? mulai. Selamat pagi, saya Rudi Haryadi, saya guru di SMK Negeri 1 Cimahi, Jawa Barat, Indonesia. Dalam kondisi pandemi COVID-19 sekarang, alhamdulillah saya beserta keluarga dan teman-teman teman-teman guru di SMK 1 Cimahi dalam kondisi baik dan sehat. ค่ะก็สำหรับเมื่อสักครู่นะคะครูรูดี้ได้แนะนำตัวนะคะสำหรับคุณครูชื่อรูดี้ฮาริยาดีนะคะก็ได้สอนที่โรงเรียน SMK นกรีจิมาฮีนะคะอยู่ที่บันดุงเมืองบันดุงนะคะเกาะชวาตะวันตกประเทศอินโดนีเซียค่ะแล้วก็สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็สถานที่ของคุณครูก็ปลอดภัยค่ะ สถานที่นี่หมายถึงโรงเรียนหรือว่าที่บ้าน หมายถึงว่าพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมคะพื้นที่ค่ะตอนนี้คือคุณครูเนี่ยยังปิดโรงเรียนอยู่ใช่ไหมคะหรือยังไร Sekarang sekolah cuti atau gimana Pak? Kondisi sekolah sejak diberlakukan masa pandemi COVID sampai saat ini masih diberlakukan pembelajaran dari rumah, masa pembelajaran dari rumah, sehingga anak-anak mendapatkan aktivitas berdasarkan instruksi dari guru yang diberikan melalui fasilitas-fasilitas pembelajaran online. Gitu. Rencananya mulai Juni itu masa karantina selesai, sehingga kalau pemerintah sudah memberlakukan kembali aktivitas belajar di sekolah, tentunya aktivitas di sekolah akan dimulai kembali. ค่ะก็สำหรับตั้งแต่มีโควิด -19 เข้ามานะคะก็ถึงปัจจุบันก็ทำการเรียนการสอนผ่านทางที่บ้านนะคะผ่านทางออนไลน์ค่ะแล้วก็จะเริ่มต้นการเรียนการสอนตามปกติในเดือนหน้าค่ะวันที่2มิถุนายนค่ะก็รอคำสั่งจากทางรัฐมนตรีแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นที่ทราบก็คือวันที่2มิถุนายน ตอนนี้คุณครูโรดี้เองก็ทำการเรียนการสอนปกติแต่เป็นออนไลน์อยากให้คุณครูลองยกตัวอย่างให้หน่อยค่ะว่าที่ทำอยู่เนี่ยคืออะไรบ้าง Pak untuk pembelajaran Bapak bagaimana Pak untuk ngajar online-nya bisa contohkan bagaimana? Oke. Untuk pembelajaran untuk siswa yang saya lakukan, kebetulan dari sebelum masa pandemik juga memang saya sudah memberlakukan pembelajaran dengan menggunakan learning management system, dengan menggunakan LMS, terlebih sekarang dalam masa pandemi COVID-19 fasilitas itu lebih dioptimalkan. Nah, pembelajaran yang dilakukan oleh saya, yang pertama itu tentu memanfaatkan fasilitas e-learning yang sudah dibuat sebelumnya. Yang kedua, saya juga mengkolaborasikan dengan fasilitas-fasilitas online lainnya, ya terutama yang disarankan oleh pemerintah. Pemerintah mempunyai panduan pembelajaran baik materi maupun metodenya, sehingga kami ikut juga merujuk ke saran pemerintah itu. Untuk interaksi dengan siswa, untuk interaksi dengan peserta didik, saya melakukannya selain dari menggunakan media e-learning, saya juga menggunakan fasilitas video conference seperti yang saat ini kita lakukan, juga
saya menggunakan fasilitas-fasilitas untuk media sosial, email, dan lain sebagainya. Untuk e-learning yang saya gunakan itu menggunakan aplikasi Moodle yang saya pasang di server sekolah. Gitu. Maaf Pak, untuk yang di sekolah itu bagaimana Pak? Oke, ya, kami di sekolah mempunyai fasilitas untuk pembelajaran online yang dikelola oleh pekerja sekolah. Oke, Semua nanti saya datanya translate dulu ya. Ya, oke. ค่ะก็สำหรับที่อาจารย์รูดี้ได้พูดไปนะคะก็คือสำหรับการเรียนการสอนของอาจารย์ก็จะมีการสอนออนไลน์นะคะโดยที่อาจารย์จะมีเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีคำสั่งการเรียนการสอนผ่านทางเว็บไซต์ตรงนั้นนะคะนักเรียนทุกคนจะสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของโรงเรียนได้ทีนี้จะมีตารางการเรียนการสอนชัดเจนและจะมีการแบ่งช่วงเวลาที่นักเรียนจะต้องเข้าไปเช็คอินด้วยค่ะทีนี้สำหรับการเรียนการสอนนอกจากจะมีรูปแบบของการเรียนการสอนที่อาจารย์ออกแบบเองแล้วเนี่ยยังอาจารย์ก็ทำการตามคำสั่งของรัฐบาลที่ได้มอบหมายให้ว่าจะต้องเข้าถึงนักเรียนด้วยสำหรับการเข้าถึงนักเรียนเนี่ยของอาจารย์จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนอกจากจะเป็นการเรียนผ่านทางซูมแล้วจะมีการคอลวิดีโอตัวต่อตัวด้วยค่ะไปเยี่ยมบ้านได้ไหมมีการออกไปเยี่ยมบ้านหรือว่าการไปเจอเด็กๆที่บ้านมีไหมหรือว่าเขาห้ามBapak untuk ke rumah muridnya Bapak datang nggak atau cuma online saja? Ya, kalau untuk ke siswa saya tidak melakukan interaksi ke rumah. Jadi saya melakukan interaksinya itu hanya online. Instruksi pembelajaran itu diberikan di e-learning, termasuk instruksi-instruksi untuk mereka praktek. Mereka, para siswa itu harus menjalankan praktek sesuai dengan instruksi yang saya sampaikan di e-learning. ก็สำหรับของอาจารย์นะคะจะไม่ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับการเรียนการสอนของอาจารย์ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะคือเหมือนว่าอาจารย์ต้องการเน้นเรื่องการใช้สื่อออนไลน์ learning อยู่แล้วก็เลยจะใช่แล้วก็ทางรัฐเองก็ห้ามด้วยใช่ไหมคะ Untuk pemerintah dilarang nggak Pak untuk mau ke rumah sekolah ke rumah murid? Oke. Sebetulnya untuk pembatasan aktivitas guru ke rumah murid itu tidak ada pembatasan. Itu tidak ada pembatasan, tapi memang ada protokol yang harus diikuti. Seperti kalau misalkan kita mau ke sana harus cuci tangan, harus menggunakan pengaman diri dan lain sebagainya. ค่ะก็สำหรับรัฐบาลนะคะไม่ได้ห้ามในการที่จะไปเยี่ยมนักเรียนที่บ้านนะคะแต่ด้วยความปลอดภัยทั้งครูและก็เด็กนักเรียนนะคะทำให้จะต้องมีขอบเขตนิดนึงจะต้องมีการเซฟตี้ตัวเองนะคะในการเข้าไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในส่วนของไวรัสนะคะจะอยู่ที่ตัวเราหรือว่าอยู่ที่ตัวรอบข้างและอีกอย่างหนึ่งคือบางสถานที่เขาจะมีการล็อกดาวน์ไม่ให้คนนอกเข้าไปในพื้นที่ด้วยค่ะค่ะนี้ย้อนมานิดนึงค่ะอยากให้ครูเล่าหน่อยว่าโรงเรียนของครูเนี่ยลักษณะที่ตั้งเนี่ยอยู่ในบริบทชุมชนแบบไหนเด็กๆเนี่ยบริบทชีวิตครอบครัวหรือว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็ครูสอนชั้นอะไรค่ะ Oke Pak untuk sekolah Bapak letak di mana terus keadaan murid keadaan sekolah bagaimana Pak? Sekolah saya itu berada di pusat kota. Berjarak sekitar 8 km dari Bandung, dari ibu kota Jawa Barat. Nah, sekolah saya itu merupakan sekolah kejuruan yang di dalam pembelajarannya itu dominasi atau lebih besar porsi praktikum. Hal ini tentu sangat berdampak kepada motivasi siswa belajar. Motivasinya ini untuk menguatkan keterampilan agar dia mempunyai kemampuan untuk siap bekerja.
โอเคสำหรับโรงเรียนของอาจารย์นะคะจะอยู่ในตัวเมืองบันดุงนะคะแต่จะห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ8กิโลเมตรนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนจะมีการเน้นการปฏิบัติทุกอย่างการเรียนการสอนจะเน้นปฏิบัติเพื่อที่นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปออกไปทำงานได้เลยอะค่ะก็คือในส่วนของโรงเรียนอาจารย์จะเน้นของในเรื่องของวิศวกรรมค่ะ นักเรียนของอาจารย์อยู่ชั้นอะไรบริบทของชุมชนหรือครอบครัวที่เด็กๆนะคะ Terus sekolah murid-murid Bapak ngajak kelas berapa? Terus keadaan murid di rumah bagaimana, Pak? Oke. Saya mengajar siswa kelas second grade. Saya mengajar kelas 2. Kelas 2 usia 17-18 tahun. Oke. Ya. Keadaan keluarga yang bersekolah di SMK ini rata-rata adalah kelompok ekonomi menengah ke bawah. Mungkin 30% ini keluarga yang bagus lah, keluarga yang secara ekonominya bagus. Nah, 70% ini ada di bawah rata-rata untuk tingkat ekonominya. Sehingga untuk keadaan kehidupan kesehariannya juga banyak yang harus ada bantuan dari pemerintah seperti itu. ค่ะก็สำหรับสถานการณ์หมายถึงว่ารูปแบบของครอบครัวของนักเรียนที่โรงเรียนอาจารย์นะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระดับกลางลงมาค่ะ 30% ก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ 70% ก็จะเป็นอยู่ในที่จะต้องรัฐบาลจะต้องมีการช่วยเหลือด้วยค่ะ คือเหมือนว่าโดยสภาพนี้คือสัก 70% ก็คือรัฐต้องเข้ามาช่วยดูแล ใช่ค่ะ ทีนี้ในจุดเน้นของโรงเรียนเองเนี่ยที่คุณครูบอกว่าจะเน้นเรื่องปฏิบัติเยอะๆเพื่อให้เด็กออกไปทำงานได้อยากให้คุณครูลองยกตัวอย่างวิธีการสอนของครูที่ให้เด็กได้ปฏิบัติเพราะว่าเวลาเราพูดเรื่องการสอนออนไลน์เนี่ยเรารู้ว่าใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือแต่เราไม่รู้ว่าสอนยังไงที่เด็กสามารถปฏิบัติได้ให้ครูยกตัวอย่างชัดๆสักเรื่องหรือ2 เรื่องอะค่ะ Oke Pak, minta Bapak contohkan cara ngajar Bapak biar murid bisa praktek. Ada praktikum. Oke. Di masa COVID-19, di masa pandemi COVID-19, pemerintah memberikan satu materi tambahan untuk semua siswa di Indonesia, yaitu semua siswa di Indonesia harus memahami apa itu COVID-19. Kami para guru ini memberikan memodifikasi pembelajaran agar sampai kepada siswa. Oke, boleh saya share screen? Boleh. Oke, sebentar. เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์สกรีนให้ดูค่ะพี่โอ ค่ะเมื่อกี้คุณครูเล่าว่าอะไรนะ เบื้องต้นที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะก็คือรัฐบาลได้สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะรัฐบาลได้มอบ1 วิชาให้กับนักเรียนทั่วประเทศอินโดนีเซียก็คือนักเรียนทุกคนจะต้องเข้าใจโควิด -19 คืออะไรทีนี้อาจารย์ก็เลยได้มอบเนื้อหานี้ให้กับนักเรียนค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมีการแชร์สกรีนให้ดูว่าออกมาในรูปแบบไหนที่อาจารย์ได้สอนไปค่ะถ้างั้นในระหว่างที่รอแชร์สกรีนถามนิดนึงก็คือว่าวิชา1 วิชาเป็นโควิด -19 นี่คือให้เด็กทุกคนหรือว่าอย่างไรให้เป็นใช่ค่ะก็คือให้เด็กทุกคนทั่วประเทศอินโดนีเซียค่ะทุกคนจะต้องเข้าใจเรียนรู้อันนี้โดยที่ครูออกแบบให้หรือว่าให้เด็กๆออกแบบเองคะขึ้นอยู่กับครูว่าจะออกแบบการเรียนการสอนยังไงค่ะแต่ทุกนักเรียนทุกคนจะต้องเข้าใจคำว่าโควิด -19 คืออะไรYa. Sudah kelihatan? Sudah kelihatan? Ya, Pak. Oke. Ini salah satu media gunakan untuk pembelajaran saya. Nih, ini ada materi-materi yang saya ajarkan sebelum masa COVID-19 ini. Nah, pada saat pandemi COVID, saya membuat satu klaster pembelajaran, Learn from Home COVID-19.
Ini berisi bahan bacaan, อืม file-file yang jadi bahan pembelajaran siswa. Saya sebagai guru nanti dapat melihat nilai siswanya. ที่อาจารย์ได้แชร์ไปนะคะ ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่อาจารย์ใช้ในการเรียนการสอนตลอดที่ผ่านมาก่อนที่จะมีโควิด -19 แล้วก็ตอนณปัจจุบันนี้นะคะอันดับแรกก็คือจะเป็นบทเรียนทั้งหมดที่อาจารย์เคยใช้มาก่อนที่จะมีโควิด -19 เข้ามาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็พอมีโควิด -19 เข้ามาก็อาจารย์ก็ได้ใส่บทความการเรียนการสอนของอาจารย์เข้าไปค่ะเกี่ยวกับการLearn from Home นะคะก็จะมีบทความเกี่ยวกับโควิด -19 แล้วก็การทำความรู้จักโควิด -19 ค่ะในตรงนั้นถ้ากดเข้าไปอาจารย์จะเห็นว่าใครนักเรียนคนไหนได้เข้ามาดูบ้างค่ะแล้วก็จะมีการใส่คะแนนเข้าไปได้เลยค่ะ อันนั้นเป็นลักษณะบทความงานเขียน ใช่ ใช่ ค่ะ ไหมไม่ใช่แบบเป็นพวกคลิปวิดีโอ เป็นบทความ อะไรใช่ไหม งานเขียนค่ะ ละคือให้เด็กๆอ่านแล้วก็ยังไงกันต่อคะ เดี๋ยวจะถามต่อโอเคPak selanjutnya gimana kalau muridnya sudah baca Oke, ini kan tadi di sini ada bahan bacaan ya untuk dibaca oleh muridnya kan. Terus di sini ada panduan pembelajaran langkah-langkahnya, langkah-langkah pembelajarannya ada di sini lesson. Terus di sini ada lembar kerja siswa. Lembar kerja siswa ini isinya adalah panduan yang nanti harus dilakukan tugas instruksi kerja yang harus dilakukan oleh siswa. Siswa diminta untuk, nah ini, terjemahkan, cermati, dan pahami artikel tentang COVID-19. Siswa di sini diminta untuk membuat produk hasil belajar dalam bentuk apapun. Boleh dalam bentuk tulisan, boleh dalam bentuk infografis, boleh juga dalam bentuknya video. ในส่วนของเมื่อมีบทความมีการทำความรู้จักโควิด -19 แล้วถัดไปก็จะเป็นการมีแบบฝึกหัดมีใบงานให้กับนักเรียนค่ะนักเรียนทุกคนจะต้องดาวน์โหลดโฟลเดอร์ตรงนี้ออกมาแล้วก็จะมีคำสั่งก็คือให้นักเรียนได้สรุปออกมาในรูปแบบไหนก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบสรุปสั้นๆให้ได้ใจความหรือทำเป็นโปสเตอร์หรือจะทำเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ เด็กก็จะส่ง posternya ini. ขอดูตัวอย่างอ๋อ Contoh poster-posternya ini. เขาก็จะส่งคืนกลับมาให้ครูใช่ไหม ใช่ คะ ค่ะ ครูก็จะดูผลงานจากตรงนี้ของเด็กได้เลย ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวแพลตฟอร์มที่นักเรียนทำออกมาก็จะมีวิดีโอด้วย ทีนี้เวลาเด็กส่งผลงานเนี่ยมันมีความหลากหลายในลักษณะของชิ้นงานเด็กเนี่ยมันมีผลต่อการประเมินของครูไหมว่าอันไหนเวลาครูจะให้คะแนนหรือดูงานเนี่ยค่ะ Oke Pak untuk menilai pelajar gimana Pak misalnya muridnya buat beda terus Bapak nilainya gimana Oke, sama. Ini kan yang dikirimkan kebetulan teks. Kalau yang dikirimkan infografis seperti contohnya di sini. Di sini dalam bentuk video. Dalam bentuk videonya ini dikirimkan di YouTube. Linknya ini dikirimkan ke saya. Linknya dikirimkan ke saya, terus saya tonton. โอเคสำหรับการให้คะแนนของอาจารย์นะคะอาจารย์จะดูแต่ละคนเลยค่ะว่าออกมาในรูปแบบไหนไม่ว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนอาจารย์ก็จะดูในการที่นักเรียนได้สรุปออกมาค่ะอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างขั้นตอนการให้คะแนนของอาจารย์ก็จะมีการขึ้นสกอร์ออกมาเลยในหน้าเว็บไซต์ของอาจารย์ทำค่ะแสดงว่าคะแนนเนี่ยเป็นของเด็กๆที่เขาจะแบบออกแบบผลงานเขาเองได้ว่าเขาถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นใช่ไหมก็คือว่าถ้าแบบถนัดเขียนก็เขียนถนัดวาดก็วาดแล้วเมื่อกี้คือเหมือนอะไรออกแบบโปรแกรมเหรอคะหรือว่าที่ทำเป็น PowerPoint นั่นคือเด็กทำอะไรกันอยู่เป็นวิดีโอค่ะเขาสรุปเป็นวิดีโอออกมาค่ะเห็นเป็นผังๆนั่นคืออะไรเอ่ยการออกแบบโปรแกรมค่ะโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับอะไรคะmaaf Pak untuk program tadi yang di video itu program ini tentang menggambar perencanaan kelistrikan di rumahค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการเดินสายไฟที่บ้านค่ะของนักเรียนว่าออกมาในรูปแบบไหนบ้างค่ะหมายว่า
เดินสายไฟเพื่อเกี่ยวข้องอะไรกับโควิดไหม ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้จะเป็น อ๋อ รูป แต่ แบบ เป็น ของ ตัวอย่าง ใช่ ที่ ค่ะ คุณครูใช้สอน มีตัวอย่างของช่วงที่คุณครูเด็กๆเรียนรู้เรื่องโควิดอะไรนี้ไหมคะ Bapak minta contoh yang tentang COVID-19 yang buat video. Oke, sebentar saya coba cari dulu. Ya, ini dibuat oleh murid. Contoh ini. Nah ini. ก็จะเป็นงานเดี่ยวนะคะ อืม Ya, อืมน่ารักเชียว เขาก็จะเป็นออกแบบเหมือนอันนี้ก็เป็นออกแบบการสื่อสารไปด้วยในตัวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อืมคุณครูสอนชั้นมอะไรนะคะ คุณครูสอนชั้น ม ม สอง 5ม6ค่ะ ก็คือนักเรียนจะอยู่ในช่วงอายุ 17-18 ปีค่ะ อืมทำยังไงให้เด็กได้ลงมือทำเอง ได้เยอะๆหรือว่าทำอย่างไรที่ให้เด็กเนี่ยเขาได้ออกแบบกิจกรรมของเขาเองได้ค่ะ Oke Pak, untuk cara yang buat bisa pelajar buat hasil sendiri bagaimana Pak caranya? oke. Untuk caranya ini di sekolah itu ada pelajaran TIK. Di sistem komunikasi digital, siswa itu diarahkan untuk belajar bagaimana membuat karya produk digital 2 dimensi, terus diarahkan juga untuk membuat karya pembelajaran 3 dimensi, sehingga ketika diberikan tugas seperti ini, mereka sudah bisa menjalankan dengan baik. โอเคค่ะก็สำหรับการที่จะให้นักเรียนสามารถทำผลงานออกมาได้ในรูปแบบนี้ก็คือจะมีวิชาหลักที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้การออกแบบค่ะทำให้นักเรียนก็สามารถเลือกว่าตัวเองชอบในรูปแบบการทำวิดีโอหรือว่าการทำเป็นรูปแบบการออกแบบอะค่ะทำให้ในเรื่องของในวิชาของอาจารย์ก็สามารถทำออกมาได้เลยค่ะมันมีสื่อแบบนี้นี่ก็คือเราสามารถเอามาใช้รณรงค์อะไรได้ด้วยไหมคะที่คุณครูได้ทำหรือว่าเด็กได้เอามาแบ่งปันกันดูไหมอะไรเงี้ยค่ะ Untuk video yang belajar buat ini ada di sharing ke tempat lain nggak? Atau cuma antar ke Bapak saja? Oh, sepertinya tidak. Karena mereka membuat ini untuk memenuhi tugas belajar. Sehingga para siswa mengirimkan ke guru supaya kan nilai hasil belajarnya. ค่ะก็จะไม่มีการแชร์ไปที่อื่นนอกจากจะมีการแชร์ส่งให้กับนักอาจารย์อย่างเดียวค่ะอ๋อเด็กๆก็คือไม่ได้ดูของเพื่อนใช่ไหมเด็กได้ดูของเพื่อนแล้วแบบได้วิพากษ์หรือว่าได้ดิสคัสผลงานกันไหมคะmurid ada lihat yang punya teman nggak terus ada discussing atau ada discuss nggak Pak? Oke. Jadi kalau membuatnya hanya karya 2 dimensi, murid hanya sendiri. Tapi kalau pembuatannya misalkan melibatkan pembuatan menggunakan videonya itu bukan motion grafis, tapi misalkan videonya nyata, maka itu perlu ada kerjasama antar siswa sehingga di dalam pengerjaannya dilakukan berkelompok, maksimal 3 orang. ค่ะก็สำหรับในส่วนของอาจารย์ที่อธิบายไปเมื่อสักครู่เป็นการบอกว่าเป็นงานเดี่ยวค่ะแต่จะมีการทำงานกลุ่มก็ต่อเมื่อทำงานเดี่ยวเสร็จแล้วก็ทุกคนต่างมีความคิดเห็นอยากจะทำเป็นงานกลุ่มออกมาเพื่อที่จะแชร์ไปสู่ข้างนอกได้ค่ะหมายว่างานเดี่ยวของเด็กๆเองเขาทำส่งครูแต่ว่าเพื่อนก็จะไม่ได้เห็นผลงานของเขาใช่ไหมคือจะมีแค่ครูเท่านั้นที่เห็นผลงานของเขาฉะนั้นในงานที่จะมาแชร์ร่วมกันนั่นคือหมายถึงงานที่เป็นงานกลุ่มใช่ก็คือเด็กก็จะมาแลกเปลี่ยนค่ะอยากให้ครูสะท้อนให้ฟังหน่อยว่าพอทำแบบนี้แล้วเด็กๆเขาฟีดแบ็กกลับมายังไงหรือว่าเด็กๆเขาอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมีกิจกรรมอะไรนอกเหนือจากนี้อะไรเงี้ยค่ะ Bapak untuk pelajar kayak gini ada feedback dari siswa nggak Pak?
Kenapa, Fatin? Bisa diulang? Ada feedback dari siswa nggak kalau belajar kayak gini suka atau gimana? Sebagian besar respon dari siswa dengan pembelajaran seperti ini, pembelajaran dengan peserta didik, karakter siswa generasi Y, generasi Z, itu senang internet, senang dengan laptop, itu. Yang pertama itu. Tapi dengan kondisi seperti ini, pembelajaran masih tetap memerlukan bimbingan dari guru, sehingga walaupun demikian, apabila pandemi COVID-19 ini mengharuskan belajar di rumah, learn from home, sehingga menggunakan media online, tentunya bukan satu kendala bagi mereka, karena mereka dengan karakteristik generasi Y, generasi Z, bahkan mungkin generasi Alpha, mereka senang dengan gadget, mereka senang dengan internet, mereka senang dengan dunia digital, sehingga ini yang menjadi satu ketertarikan mereka, motivasi tetap terjaga untuk belajar di rumah. Itu Fatimah. ค่ะก็สำหรับส่วนใหญ่นักเรียนจะมีความต้องการที่จะได้คำแนะนำจากคุณครูตัวต่อตัวนะคะแล้วก็มีการพูดด้วยว่ามีความคิดถึงโรงเรียนมีความคิดถึงคุณครูแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักเรียนนะคะเพราะว่าพวกเขาก็มีความถนัดในเรื่องของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วในการออกแบบการเรียนการสอนออนไลน์นี้อยู่แล้วค่ะก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่สำหรับพวกเขาค่ะเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีนี้โดยปกติในการเรียนการสอนเนี่ยทีนี้กลับมาที่ใกล้จะเปิดเทอมมิถุนาก็เหลืออีกสักประมาณไม่ถึงสัปดาห์ใช่ไหมคะพฤษภามิถุนาไม่ถึงสัปดาห์โรงเรียนเตรียมอะไรแล้วบ้างแล้วก็คุณครูรูดี้เตรียมอะไรไว้สำหรับต้อนรับเปิดเทอมใหม่อะเปิดเทอมที่จะกลับมา Untuk Juni nanti ada pembelajaran buka biasa kan Pak? Informasi dari pemerintah, masa learn from home ini akan diakhiri pada tanggal 29 Mei. Tapi hari kemarin kami mendapatkan lagi surat edaran dari pemerintah bahwa masa learn from home untuk beberapa daerah yang masuk dalam zona merah, red zone, untuk penyebaran virus COVID-19 ini diperpanjang 2 minggu, bertambah 14 hari. Untuk persiapannya yang jelas, pertama kalau dari guru tentunya saya tidak ada kendala berarti karena selama belajar di rumah pun kami tetap melakukan proses pembelajaran, kami tetap menjalankan instruksi pembelajaran kepada siswa. Mulai belajar lagi di sekolah, kami tinggal melanjutkan proses itu. Yang kedua, secara fisik di sekolah tentunya kami harus melakukan pembersihan ruangan supaya tetap terjaga sterilnya. Terus juga ada pengaturan untuk prosedur aktivitas di sekolah yang sesuai dengan protokol penanganan COVID-19. ค่ะก็สำหรับตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่าวันที่ 2 จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะคะแต่เมื่อวานได้รับหนังสือที่แจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าน่าจะเปิดประมาณกลางเดือนค่ะแล้วก็สำหรับมาตรการการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะก็จะมีการเตรียมทำความสะอาดทุกวันค่ะก็คือจะมีการเตรียมความพร้อมตรงนี้แบ่งเวรกันและในส่วนของการเรียนการสอนของอาจารย์ก็ยังคงดำเนินการตามปกติก็คือจะมีการให้นักเรียนส่งออนไลน์ผ่านทางออนไลน์ด้วยค่ะก็คือว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแค่เด็กๆได้กลับมาเจอกันเขามีการลดขนาดจำนวนนักเรียนต่อห้องไหมคะในช่วงที่จะเปิดเทอมรอบนี้ Terus murid pelajar Pak ada dikurangi nggak dibagi jadwal belajarnya gimana Pak? Skenario aktivitas nanti bulan Juni, physical distancing di kelas itu akan kita berlakukan. Di dalam satu kelas tentunya mungkin hanya 50% siswa yang hadir di kelas. Setengah kelas siswa itu belajar di kelas, setengah yang lain itu belajar di rumah. Kalau konten pembelajaran itu sudah tersedia di e-learning.
Itu yang pertama. Yang kedua, kita menjalankan sistemnya in on in. In class 1 hari untuk setengah kelas, terus setengah kelas yang lainnya online. Hari besoknya itu diputar bergantian. ค่ะก็สำหรับการเตรียมในส่วนของการเรียนการสอนนะคะจะมีการเว้นระยะห่าง1 ถึง 1.5 กิโลเมตรค่ะแล้วก็ใน1ชั้นเรียนเนี่ยก็จะมาแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ 50% เดี๋ยวนะคะ1.5 กิโลเมตรหรือว่าเมตรเฉย เมตรค่ะ เมตรนะ1 ถึง 1.5 เมตรนะค่ะ ใช่ค่ะโอเคก็ในส่วนของนักเรียนที่จะมาเรียนนะคะก็คือครึ่งต่อครึ่งหนึ่งเรียนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเรียนที่บ้านแล้วก็จะสลับกันไปค่ะวันถัดไปก็คนที่เรียนที่บ้านก็กลับมาเรียนที่โรงเรียนค่ะเขาแบ่งครึ่งยังไงคือแบ่งตามระดับสายชั้นหรือว่า1ห้องของครูจะถูกตัดเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B ใน1ห้องจะตัดเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B ค่ะกลุ่มแล้ววิธีการจัดการสอนทั้งแบบที่บ้านกับที่โรงเรียนเขาเหมือนกันด้วยไหมคะเพียงBapak untuk pembelajarannya yang online yang di rumah sama di sekolah itu sama nggak Pak? Untuk materi pembelajaran itu sama karena baik yang di sekolah maupun yang di rumah instruksi pembelajarannya sama-sama ada di e-learning. Hanya perbedaannya kalau yang di sekolah itu terutama melakukan praktikum dengan menggunakan peralatan media atau sarana yang disediakan oleh sekolah. Sedangkan kalau yang di rumah, kalau praktikum itu menggunakan peralatan yang dimiliki oleh siswa. Mungkin modelnya seperti simulasi. ค่ะก็สำหรับในส่วนของเนื้อหาที่เรียนนะคะจะเหมือนกันก็คือทุกเนื้อหาจะมีอยู่ใน e-learning ของอาจารย์ค่ะทีนี้ในส่วนของการปฏิบัติสำหรับเครื่องมือที่โรงเรียนก็จะมีการเตรียมให้นะคะจะมีการจัดการให้สำหรับเครื่องมือแต่สำหรับคนที่เรียนที่บ้านก็จะให้นักเรียนเอาเครื่องมือที่มีอยู่รอบตัวของนักเรียนมาใช้เพื่อทำ